K ที่สุดของสมรรถนะและความสามารถที่เหนือกว่าด้วยเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานสากล XCMG รุ่น QY25K มาพร้อมกับน้ำหนักยกสูงสุด 25 ตันที่รัศมีการยก 3 เมตรพร้อมกับแรงยกสูงสุด 1,010 กิโลนิวตันเมตรบูมหลัก 4 ท่อนความยาวยืดสูงสุด 34 เมตรพร้อมรอกใหญ่ขนาดยก 25 ตันและรอกเล็กขนาดยก 3 ตันจี๊ปแบบสารแขวนติดอยู่ข้างบูมหลักยาว 8.15 เมตรสามารถประกอบทำมุม 0, 15 และ 30 องศากับบูมหลักพร้อมด้วยเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล XCMG รุ่น QY